7 นาฬิกากันนะคะเริ่มต้นกันที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ได้สั่งการให้ทุกเหล่าทัพต้องติดตามดูสภาพอากาศแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับพายุโซนร้อนปลาบึกที่พัดผ่านพื้นที่ภาคใต้ระหว่างวันที่ 3-5 มกราคม 2562 ซึ่งคาดว่าจะเกิดคลื่นลมรุนแรงฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันเกิดความเสียหายกระทบประชาชนเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่พร้อมให้เตรียมพร้อมอากาศยานสำหรับการลำเลียงสิ่งของอย่างชีพจากส่วนกลางสนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ